เรากำลังจะเดินเข้าไปหาหอยกันนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปด้านในนะคะ ตอนนี้ช่วงเช้าอะค่ะน้ำยังขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวพอช่วงบ่ายๆเนี่ยน้ำก็จะลดนะคะ เราก็จะหาหอยได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวตามเข้ามาด้านในเลยนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะได้ลงมาค่ะมาถือให้มานั่นแค่สินะこっちからだってママのそばママ忘れちゃった違うからママしちょうだいよ書くやつだよลมกำลังเย็นสบายเลยค่ะวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะแล้วก็คนไม่ค่อยเยอะด้วยอะค่ะถ้าทางฉาหอยได้เยอะนะคะวันนี้เดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างวันนี้นะคะลองดูค่ะお願いを申し上げます。